วันนี้เราจะพาทุกคนออกจากตัวเมืองมิวนิกไปสัมผัสหนึ่งในเส้นทางรถไฟขึ้นภูเขาที่สวยที่สุดอีกแห่งหนึ่งในเยอรมนีเวนเดลสไตน์บานรถไฟฟันเฟืองหรือที่เรียกว่าคอกวิลเทรนที่จะพาเราขึ้นสู่ยอดเขาเวนเดลสไตน์ในใจกลางเทือกเขาแอลป์ของบาวาเรียมีภูเขาลูกหนึ่งที่ซ่อนเรื่องราวเก่าแก่ไว้กว่า100 ปีเวนเดลสไตน์ภูเขาที่ไม่ได้มีแต่ความงามของธรรมชาติแต่ยังมีรถไฟฟันเฟืองสุดคลาสสิกที่จะพาเราขึ้นไปสัมผัสบนยอดเขาด้วยเวนเดลสไตน์ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศเยอรมนีใกล้ชายแดนประเทศออสเตรียอยู่ในเทือกเขาบาวาเรียนแอลป์ส์ไม่ไกลจากเมืองโรเซนไฮม์มากนักเทือกเขาแห่งนี้มีความสูงประมาณ 1,838 เมตรแม้จะไม่สูงเท่าซุกสปิตเซอร์แต่ก็อยู่ใกล้กับมิวนิกมากหากคุณมีเวลาไม่มากพอที่จะไปเที่ยวซุกสปิตเซอร์ที่แห่งนี้จะเป็นทางเลือกอีกแห่งหนึ่งที่สามารถจัดวันเดย์ทริปเที่ยวโรเซนไฮม์และเวนเดลสไตน์ได้เราขับรถจากมิวนิกโดยใช้เวลาประมาณ45 นาทีหรือหากจะไปโดยการนั่งรถบัสจากสถานีรถบัสที่มิวนิกไปยังหมู่บ้านบรันเนนบวกก็ทำได้แต่อาจจะใช้เวลานานกว่าเล็กน้อยคือประมาณชั่วโมงกว่าๆรถไฟฟันเฟืองแห่งนี้เปิดใช้มาตั้งแต่ปี 1912 ถือเป็นรถไฟภูเขาที่เก่าแก่ที่สุดในบาวาเรียและยังคงใช้ระบบเดิมจนถึงทุกวันนี้รถไฟขบวนนี้เปิดให้บริการตั้งแต่ปีค.ศ. 1912 เป็นรถไฟฟันเฟืองสายแรกของบาวาเรียและยังคงใช้ระบบเดิมในการขึ้นเขาจนถึงปัจจุบันรถไฟขึ้นเขาระยะทางเพียง 7.6 กิโลเมตรแต่ต้องไต่ระดับความสูงกว่า 1,200 เมตรมีความชันสูงสุดถึง 23.7% ใช้เวลาประมาณ 30 นาทีจากหมู่บ้านบรันเนนบวกขึ้นไปยังสถานีบนยอดเขาเวนเดลสไตน์เฮาส์อันนี้คือราคาในปี 2025 สำหรับซานรัดบานหรือว่ารถไฟขึ้นเขาขาไปและขากลับรวมราคา 47 ยูโรสำหรับผู้ใหญ่นะคะแล้วก็สำหรับกระเช้าขึ้นและลงราคา 31 ยูโรสำหรับผู้ใหญ่เช่นกันทีนี้เราก็กำลังจะขึ้นเขากันที่เห็นอยู่นี้คือวิวก่อนที่จะขึ้นรถไฟซึ่งจะสามารถมองเห็นลานจอดรถได้เราก็จอดรถที่ตรงนี้แล้วก็สามารถเข้ามาใน Ticket Office เพื่อซื้อตั๋วแล้วก็ขึ้นรถไฟได้เลยทีนี้รถไฟก็กำลังจะขึ้นเขานะคะระหว่างทางเราก็จะเห็นวิวตามเส้นทางที่รถไฟไต่ขึ้นไปปกติเราจะนั่งข้างหลังคนขับซึ่งก็จะทำให้สามารถถ่ายรูปถ่ายวิดีโอทางข้างหน้าได้อย่างค่อนข้างจะชัดเจนเรามาที่นี่บ่อยมากจากวิดีโอจะเห็นว่าบางครั้งมีหิมะบางครั้งก็ไม่มีหิมะซึ่งมันถ่ายในฤดูที่แตกต่างกันนะคะแล้วก็ถ้าเผื่อมีหิมะก็คือหน้าหนาวถ้าไม่มีหิมะก็อาจจะเป็นหน้าร้อนหรือไม่ก็ช่วงฤดูใบไม้ผลิหรือฤดูใบไม้ร่วงแต่เราจะเขียนเอาไว้ใต้คลิปว่าอันนี้เราถ่ายไว้ช่วงไหนจากหน้าต่างรถไฟเราก็จะเห็นภูมิประเทศแบบเทือกเขาแอลป์ตอนเหนือชัดเจนหุบเขาลึกปกคลุมไปด้วยหิมะป่าสนเขียวสลับกับหน้าผาหินปูนในวันที่อากาศดีเราอาจจะมองเห็นเทือกเขาแอลป์ของออสเตรียที่อยู่ไกลลิบๆระหว่างทางวิวจะค่อยๆเคลื่อนผ่านทุ่งหญ้าเขียวขจีกลายเป็นป่าสนหนาทึบและสุดท้ายก็คือหินปูนของเทือกเขาแอลป์ที่โผล่พ้นเมฆขึ้นมาเส้นทางนี้มีอุโมงค์ถึง7แห่งและสะพาน12แห่งทุกช่วงโค้งถูกออกแบบอย่างประณีตเพื่อให้เราสามารถขึ้นเขาได้อย่างปลอดภัย
แต่ก็ยังได้ชมวิวเต็มตา หลังจากประมาณครึ่งชั่วโมงเราก็จะมาถึงสถานีปลายทางบนยอดเขา Wendelstein ที่ความสูงระดับประมาณ 1,724 เมตร ออกมาเราก็จะเห็นวิวสวยงามอลังการมองเห็นเทือกเขาแอลป์ทอดยาวไปถึงออสเตรีย เขาบอกว่าถ้าวันอากาศดีๆเราอาจจะมองเห็นถึงเมืองมิวนิกทางทิศเหนือได้เลย พอลงมาจากรถไฟเราก็จะต้องเดินตามอุโมงค์ที่เห็นเนี่ยนะคะเดินไปเรื่อยๆสักไม่ไกลมาก50 เมตรหรือว่า100 เมตรแล้วก็เดินไปตามทางแล้วก็จะออกมาถึงทางออกตามที่เห็นนี่ค่ะทีนี้พอมาถึงข้างบนมีอะไรให้ทำบ้างอันแรกก็คือจะเป็นร้านอาหาร Wendelstein House ข้างในก็จะมีพวกอาหารสำหรับที่เขาขายตามที่เขาเล่นสกีทั่วไปนะคะพวกสปาเกตตี้กูลาชเพรตเซลขนมปังอะไรง่ายๆแต่ว่าคือราคามันก็ไม่ได้แพงมากแต่ว่ามันก็จะแพงกว่าเวลาคุณซื้ออาหารทานข้างล่างนอกจากนั้นก็จะมีจุดชมวิวมีกระเช้าซึ่งคุณจะสามารถนั่งกระเช้าลงไปข้างล่างได้หรือว่าจะนั่งกลับขึ้นมาเหมือนเดิมก็ได้มีโบสถ์เล็กๆแต่ว่าบางครั้งเขาก็ไม่เปิดให้เข้านะคะส่วนใหญ่แต่สามารถจะมองเข้าไปในโบสถ์ได้ว่าข้างในมีอะไรมีถ้ำแล้วก็มีหอดูดาวนี่จะต้องเดินเท้าขึ้นไปอีกสักระยะหนึ่งไม่ไกลมากแต่ว่าทางมันชันมากแล้วก็ค่อนข้างจะน่ากลัวโดยเฉพาะถ้ามันมีหมอกเดี๋ยวจะได้เห็นในคลิปถัดไปนะคะนี่เป็นทางที่เราออกมาถ้าเราเลี้ยวซ้ายจะไปโบสถ์ไปถ้ำไปหอดูดาวถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปจุดชมวิวแล้วก็ไปลงกระเช้าเราจะเลี้ยวขวาไปก่อนนะคะพอเลี้ยวมาทางด้านขวาผ่านร้านอาหารไปนิดเดียวก็จะมีทางให้ขึ้นไปข้างบนเพื่อเป็นจุดชมวิวที่เห็นนี่คือหน้าหนาวนะคะทุกอย่างแข็งไปหมดรวมทั้งผู้ที่ไปเที่ยวเองด้วยแต่อากาศข้างบนนี่จะเปลี่ยนแปลงเร็วมากบางครั้ง5 นาทีผ่านไปหมอกหายหมดเราก็จะสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ได้แต่ว่าถ้ามาหน้าหนาวนี่ก็ส่วนใหญ่จะหมอกเยอะมากวิวบนนี้ในช่วงหน้าร้อนหรือว่าฤดูใบไม้ร่วงหรือใบไม้ผลินี่จะสวยมากมองเห็นไปได้ไกลแต่หน้าหนาวก็อย่างที่เห็นละค่ะแข็งมากแข็งไปหมดทุกอย่างถัดมาจากจุดชมวิวเดินบันไดลงมานิดนึงก็จะเห็นทางที่จะลงกระเช้านี้ถ้าลงแล้วต้องขึ้นนะคะถ้าลงแล้วไม่กลับขึ้นมาจะไม่สามารถกลับไปตรงที่เราจอดรถที่ขึ้นรถไฟมาได้เพราะว่ามันจะลงไปในอีกที่หนึ่งคุณจะต้องนั่งถ้าลงไปทางนั้นจะต้องนั่งรถบัสเพื่อที่จะกลับไปยังสถานีรถไฟที่เราขึ้นมา
ทีนี้เรากลับมาที่จุดเดิม เราจะเลี้ยวซ้ายเพื่อจะไปโบสถ์ไปถ้ำและไปหอดูดาว อันนี้เป็นโบสถ์นะคะ มันจะเป็นโบสถ์เล็กมาก เล็กมาก ส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยเปิดไปหลายที่เหมือนจะไม่เคยเจอว่าเขาเปิดนะคะ แต่ว่าด้านหลังโบสถ์ก็จะสามารถดูวิวภูเขาได้สวยงามมาก ถัดจากโบสถ์ไปเราจะต้องเดินลงไปที่ถ้ำ ถ้ำก็จะไม่ใหญ่มากนะคะ เสียค่าเข้าถ้าจำไม่ผิดจะเป็น2 ยูโร ต้องใช้เหรียญนะคะ ถ้าจะเข้าต้องเตรียมเหรียญยูโรลงไปด้วย หยอดเหรียญแล้วก็เดินเข้าไปในถ้ำเพื่อดูในถ้ำได้ มีแสงมีไฟตกแต่งสวยงามภายในถ้ำถึงแม้จะเป็นถ้ำเล็กๆ ถ้าเป็นหน้าหนาวจะปิดนะคะ เพราะว่าทางเดินมันค่อนข้างจะลื่น อาจจะไม่ได้ดูถ้าไปเที่ยวหน้าหนาว อันนี้ก็จะเป็นทางเดินที่จะไปหอดูดาว ช่วงนี้ยังเป็นทางเดินที่ค่อนข้างจะเดินง่าย ค่อนข้างจะราบไม่ชันมาก ผ่านสนามเด็กเล่นเด็กสำหรับเด็กน้อยไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เดินผ่านไปเรื่อยๆก็จะเห็นประตู จะเป็นประตูทางเข้าที่จะสำหรับเดินขึ้นดูดาวหอดูดาว ถ้าเป็นหน้าหนาวจะปิดนะคะ เพราะว่ามันอันตรายมากแล้วก็ทางชัน ถ้าหิมะเยอะๆนี่เขาจะไม่เปิดให้ขึ้นนะคะ ทีนี้ก็จะเป็นทางเดินขึ้นหอดูดาวนะคะ ในภาพนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิ แต่ว่าในฤดูใบไม้ผลิมันก็จะอาจจะมีหมอกบ้าง ทางที่เห็นนี่จะเห็นได้ว่ามันเป็นหมอกเป็นระยะไปมาบางครั้งหมอกจัดขนาดไม่สามารถมองเห็นคนที่อยู่ข้างหน้าได้ แต่ว่ามองเห็นทางนะคะ มองเห็นทางเดินได้ ขาเดินขึ้นและเดินลงก็อาจจะมีขาสั่นเล็กน้อย ถ้ามองไม่เห็นทาง แต่ว่าถ้าไปหน้าร้อนก็จะไม่มีปัญหาอะไรค่ะ เดี๋ยวท้ายคลิปจะเห็นทางเดินที่เดินระหว่างหน้าร้อนสวยงามมาก แต่สำหรับคนที่กลัวความสูงก็ไม่แนะนำให้ขึ้นนะคะ เพราะว่ามันสูงจริงๆสูงมาก ทางเดินค่อนข้างแคบ ขาขึ้นไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่าไม่เห็นวิวข้างล่าง แต่ขาลงมันจะเห็นวิวข้างล่างและจะรู้ว่าเราอยู่สูงมาก แต่เด็กๆเดินได้นะคะ เด็กๆไปกันเยอะแล้วก็สนุกสนาน ระยะทางจริงๆแล้วเนี่ยไม่ไกลมาก เพียงแต่ว่ามันสูงแล้วก็มันชันทางเดินแคบทำให้ไม่สามารถเดินเร็วได้ เดินไปจับราวไว้นะคะ เพราะว่ามันน่ากลัวมาก แต่ถึงจะน่ากลัวก็ไปหลายครั้งนะคะ เพราะว่ามันสวยข้างบน ไม่ได้ถ่ายรูปไว้เพราะว่าพอไปถึงข้างบนแล้วรู้สึกหน้าหนาวหรือช่วงไม่ใช่หน้าหนาวช่วงฤดูใบไม้ผลินี่คือหมอกลงมองไม่เห็นอะไรเลยเราก็เลยไม่ได้ถ่ายรูปเอาไว้ พอเราเที่ยวข้างบนเสร็จเราก็ได้เวลานั่งรถไฟกลับนะคะ อย่าเดินเพลินเพราะว่ามันจะมีรถไฟเที่ยวสุดท้าย ซึ่งแล้วแต่ว่าจะเป็นช่วงฤดูไหนช่วงฤดูหนาวรถไฟเที่ยวสุดท้ายก็จะเร็วหน่อยเพราะว่ามันจะมืดนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาขึ้นมาแล้วขึ้นมาจากข้างล่างขึ้นมาจากข้างล่างแล้วเนี่ยดูด้วยว่ารถไฟเที่ยวสุดท้ายกี่โมงอย่าให้เลยเวลาเดี๋ยว
จะต้องเดินลงนะคะเดินกลับขอบคุณที่รับชมรับฟังกันจนมาถึงตอนนี้คลิปต่อไปจะพาไปเที่ยวที่ไหนรอชมได้เลยนะคะ